สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กสปันจ์ค่ะสูตรเค้กสปันจ์2 รสในก้อนเดียวเค้กสปันจ์ช็อกโกแลตและรสสตรอเบอรี่สูตรเค้กง่ายๆทำกินทำขายเรามาดูว่า2 รสนี้ทำออกมาแล้วรสชาติเป็นยังไงเนื้อยังนุ่มละมุนเหมือนเดิมไหมเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกให้เราเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะแจ็คจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเรามาลงมือทำกันเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในโถจากนั้นตอกไข่ใส่ลงไปแจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4 ฟองเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะแนะนำให้ตอกใส่ทีละ1 ฟองหากว่ามีไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะจากนั้นเราก็จะร่อนแป้งใส่ลงไปค่ะก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในโถส่วนผสมค่ะจากนั้นค่ะใช้ SP ป้ายไปที่หัวตะกร้อแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายขณะที่เราตีค่ะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วก็ให้ใช้ไม้พายปาดโถค่ะจากนั้นก็นำเข้าเครื่องตีได้เลยค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำไล่ไปจนถึงความเร็วสูงตีประมาณ1 นาทีก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมค่ะเนื่องจากอาจจะยังมีส่วนผสมที่ไม่เข้ากันเกาะอยู่ด้านข้างนะคะจากนั้นค่ะเราก็จะตียาวๆเลยค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำไล่ไปจนถึงความเร็วสูงตีจนกระทั่งส่วนผสมขึ้นฟูมีลักษณะข้นเป็นสีขาวหรือสีครีมอ่อนประมาณนี้ค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่นมสดลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งนมสดหมดค่ะจะใช้เป็นนมสดรสจืดนะคะหรือจะใช้เป็นรสธรรมชาติค่ะเมื่อใส่นมลงไปหมดแล้วก็ตีต่อประมาณ1 นาทีจากนั้นก็นำน้ำมันมาใส่ค่ะโดยทยอยใส่เทลงไปเป็นสายจนกระทั่งน้ำมันหมดใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะจากนั้นก็ตีต่อให้เข้ากันประมาณ1 นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้ไปแบ่งออกเป็น2 ส่วนค่ะส่วนละประมาณ230 กรัมค่ะส่วนหนึ่งจะนำไปผสมกับผงโกโก้5 กรัมค่ะใส่ผงโกโก้ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันอีกส่วนหนึ่งจะนำไปผสมกับกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ลงไปประมาณ1 ช้อนชาจากนั้นใส่สีชมพูแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะใช้เป็นสีน้ำหรือสีเจลก็ได้ค่ะเราก็จะได้ส่วนผสม2 รสแบบนี้ค่ะจากนั้นไปเตรียมพิมพ์ค่ะใช้พิมพ์ขนาด7x7x2 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นแล้วก็วางกระดาษรองอบลงไปค่ะเสร็จแล้วเทส่วนผสมลงไปเลยค่ะโดยแจ็คใส่ส่วนผสมของรสสตรอเบอรี่ลงไปก่อนจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมของรสช็อกโกแลตค่ะหรือเพื่อนๆจะใส่ช็อกโกแลตลงไปก่อนแล้วใส่รสสตรอเบอรี่ด้านบนก็แล้วแต่ตามที่ชอบเลยค่ะเมื่อใส่ส่วนผสมลงไปแล้วแจ็คใช้ด้ามช้อนคนเพื่อให้เป็นลายดูตามคลิปเลยนะคะระวังช้อนจะไปขูดกับกระดาษที่รองอบด้านล่างจนขาดนะคะให้เราทำด้วยความเบามือค่ะทำลายเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 23-25 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อครบเวลาก็ลองทดสอบดูโดยการใช้นิ้วจิ้มลงไปเบาๆถ้าเค้กไม่แฉะหรือจมลงไปก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะจากนั้นนำเค้กออกมากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นโดยการคว่ำไว้ค่ะพอเค้กเย็นแล้วเราก็มาดูเนื้อเค้กกันเลยค่ะเนื้อเค้กที่ได้จะมีความหอมและก็นุ่มมากๆค่ะหอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะรสชาติที่ได้จะมีความหวานน้อยค่ะจะมีรสชาติของสตรอเบอรี่แล้วก็มีความเข้มข้นของช็อกโกแลตนะคะรสชาติจะคล้ายๆไอศครีมโคนรสสตรอเบอรี่ของยี่ห้อหนึ่งค่ะอร่อยค่ะสูตรนี้
จะทดลองใส่กล่องขนาด 8 เซนก็สามารถใส่ได้พอดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ